วันนี้เรามาเดินกันที่ทะเลแหวกอ่าวบ่อทองหลางคลื่นกำลังลงพอดีเลย เป็นทะเลแหวกสวยบรรยากาศน่าเดินครับมีโอกาสมาเที่ยวได้ มาสะดวก